ไหมเจ็บแต่จอยนึกไว้ในหัวเสมอว่าของฝรั่งหรือต่างชาติอะมันจะไม่ได้แข็งเท่ากับคนไทยแล้วพี่ก็นั่งคล่อมเลยแล้วเขาก็เลียตูดแล้วเขาเอาลิ้นไปปุ๊บแล้วก็นอนหงายอ่ะคือตามองผู้ชายน่ารักพอเราเอียงข้างอ่ะออกไปนะเราเห็นทะเลตาเราแบบนอนแค่ Welcome to I Can Teach You เลิศ ต้อนรับค่ะ ข้าวชุยเราเห็นหมดแล้วคีI love your dress มากอย่าเรียกว่า dress ดีกว่า มันคือ ผ้าแถบ คือตอนแรกเนี่ยฉันว่าจะใส่แขนยาว แต่ว่าเห็นพี่ใส่แบบนี้เธอโชว์แบบนี้ฉันเลยแบบอยากจะสู้นิดนึงฉันก็เลยมายอมบอกเลย คือจริงๆเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยมากเนี่ยหรอคะอีกแค่จุกแค่นั้นเดี๋ยวอื่นไม่ต้องใส่ใช่บอกนี่คือเรียบร้อยนะใช่เพราะถ้าเกิดไม่เรียบร้อยนี่คือต้องไม่แต่เปลือยทำไมเป็นกุลสตรีขนาดนี้ล่ะคะสมมุติว่าพี่ต้องเป็นคนเขียน sex education ใหม่ในเมืองไทยพี่จะเอาเรื่องอะไรบ้างถ้าเกิดพี่ต้องเขียนใหม่เลยเยอะมากเอาจริงๆอ่ะพี่เองอ่ะพี่เป็นเพศทางเลือกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการดูแลตัวเองของเพศอย่างเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้มีในสุขศึกษาที่บอกว่าในการ prepare before sex เงี้ยเราก็ต้องมีการล้างตู้ทำความสะอาดตู้ของเราอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้แต่กระทั่งการพวกเทคฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันไม่มีในสุขศึกษาเลยที่ซีเรียสก็คือเรื่องของถุงยางหลายๆคนน่ะชอบคิดว่าเรา on prep ก็คือการที่เราเป็นยาชนิดหนึ่งที่ prep เป็นประจำแล้วมีความเชื่อผิดๆว่า on prep แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไม่ใส่ถุงยางและที่สำคัญมันมีองค์กรที่คุณสามารถ on prep ได้ฟรีไม่ต้องไปเสียเงินใช่มันจะมีอยู่ว้าววันนี้ได้ความรู้จริงๆอ่ะมาก็คือแผ่ความรู้เลยยา PrEP ย่อมาจาก Pre-Exposure Prophylaxis คือยาที่ใช้ป้องกันเชื้อ HIV โดยการศึกษาวิจัยพบว่ามันสามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ก่อนการสัมผัสเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า 90% แต่ PrEP ไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้จึงยังจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะพูดถึงเรื่องเพศของพี่สไปร์เล่าตั้งแต่อนุบาลเลยได้ไหมคะคือรู้ว่าเซ็กส์คืออะไรหรือแบบ oh my god จริงก็ตั้งแต่เด็กๆแหละที่รู้ว่ามันเป็นเซ็กส์มันคือชิคกบัมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยก็เล่นกันนูนเนี่ยกันเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยก็มีแต่มันก็ใส่เด็กๆแล้วก็ไม่รู้แต่เรารู้แล้วว่าโอเคมันมีการชิคกบัมกันนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราอะเราไม่กล้าหรือเราอาจจะกลัวแบบว่าการมีชิคกบัมในตอนเด็กๆจนถึงตอนมัธยมเลยส่วนเมื่อก่อนนะเราอาจจะดูแบบไม่ได้สวยสดงดงามหรือไม่ได้แบบว่าเป็นผู้เป็นคนนะเราก็เลยคิดว่าจะมีใครอยากที่จะมาชิคกบัมกับเราด้วยหนึ่งแล้วก็คิดว่ามันไม่รู้จะมียังไงถ้าย้อนกลับไปได้อะจะมีตั้งแต่2 ขวบโอ้ยเร็วไปพี่ชายอันนี้ก็เร็วไปมันเป็นช่วงเวลาที่เสียดายอยู่มหาลัยยังไม่มีเลยนะ You never have in universityมีแฟนทั้งเป็นแฟนเป็นผู้ชายมีแฟนเป็นทอมว้าวเขาดูแลเราดีมากเสร็จปุ๊บเราเองเนี่ยเป็นคนที่เลว Oh what did you do bad girl ตอนนั้นน่ะเรายังแต่งผู้ชายอยู่นะตอนนี้คบกับทอมอ่ะคือเขามาจีบเราใช่แล้วเขาสนใจเราในแบบไหนแล้ววิธีการ treat กันเป็นยังไงอะคือเขาเป็นรุ่นน้องที่คณะเราอยู่ปี 2เขาอยู่ปี 1ส่งขนมมาให้แล้วก็โอเคคงคิดว่าเหมือนกับลูกน้องคนอื่นปรากฏว่าไม่ใช่เขาจะจีบเราก็ไม่ได้แต่งหญิงแต่ตอนนั้นเราออกสาวนิดนึงไหมคะออกสาวเวอร์โอเคซื้อของให้เริ่มดูแลเริ่มเทคแคร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนที่คบกับเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะดูเป็นดีเราก็เลยเริ่มจะแต่งหญิงเพื่อให้เวลาเดินไปไหนมาไหนแล้วมันดูเป็นทอมดีอยากให้มันดูแบบน่ารักเหมือนคนอื่นดูแล้วกันสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังโหยหาอยู่ดีสุดท้ายเราก็ไปเหมือนไปเรียนคลาสอื่นเราก็ไปแบบมีผู้ชายคณะอื่นมาติดพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าสงสารเขาก็อยากทางกันไปต้องชื่นชมทอมด้วยที่เขาอ่ะชอบคนที่คนเขาไม่ได้ชอบคนที่เพศแต่ตอนที่คบกันก็ไม่ได้มีอะไรเพื่อนชอบแซวว่าให้แม่ชิคกับบัมแกไงเราก็แบบว่าไม่มีค่ะไม่ได้ชิคกับบัมกันเหรอคะไม่มีชิคกับบัมจนแบบเรียนจบปุ๊บมาทำงานกรุงเทพปุ๊บมี
ยังไงเกิดยังไงขึ้นครั้งแรกของคุณ น่าจะจากแอปพลิเคชันนี่แหละไปเจอผู้ชายคนนี้แล้วลองดูมันจะเป็นยังไงก็ลองดูบ๊อบติดใจว่า เขาถามไหมครั้งแรกเจ็บไหม เจ็บ แต่ จอย สมัยนี้บางทีแบบไปเจอไม่รู้จะเจอที่ไหน ก็ใช้แอปกันเลยอยากจะให้แบบว่าสอนเรื่องแอปหน่อยดิพี่มีเทคนิคยังไงบ้าง แล้วแต่ดวง คือพี่อ่ะจะบอกระบุไปในโปรไฟล์ของเราเลยว่าพี่เป็น Lady Boy นะก็ต้องบอกเขาไปตรงๆ และที่สำคัญคือถ้าสมมติเราจะไปเมืองนอกไปเมืองไหนก็ตาม สมมุติเราจะเดินทางอีกประมาณ1 อาทิตย์เราบินไปก่อน1 อาทิตย์เลย เพื่อที่จะไปหาก่อนและนัดก่อน เพื่อที่เราจะเอามาลงตารางกับเรากับเพื่อนว่า วันไหนฉันว่างให้เธอบ้าง อย่างน้อยจะขอให้ได้พูดคุยกันนิดนึงล่วงหน้าหน่อยได้รู้จักทำความรู้จักหน่อยไม่ใช่ว่าพอไปถึงปุ๊บโอเคได้ยังไงเดี๋ยวเจอกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสมมติเรามีสเกจดูแล้วว่าเวลานี้เดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนนะแบบไปเราได้แพลนได้ พี่ไปท่องเที่ยวโลกกี่ประเทศแล้วคะ จำไม่ได้ว่ากี่ประเทศแต่พี่คิดว่าน่าจะครบทุกทวีป ทุกทวีปเลยเหรอ ทุกทวีป แล้วเท่าที่ไปหลายๆทวีปมาชอบทวีปหรือชอบประเทศอะไรเป็นพิเศษไหมคะ แอฟริกันอเมริกา อ้าว คนผิวดำแอฟริกันอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอะเล่าให้ฟังหน่อยดิเป็นยังไงครั้งแรก for you I need to know กลัวเพราะว่าเป็นคนขี้เจ็บถ้าเกิดสมมติว่าใหญ่เกินจะไม่ค่อยสู้ พอเห็นของน้องผู้ชายผิวดำแล้วก็ท้อแล้วรู้สึกว่าเรากินอะไรมามันจะถึงที่เรากิน เผื่อแบบกินน้ำพริกแล้วเขาต้องจิ้มน้ำพริกหรือเปล่าท้อก่อนแต่ก็นึกไว้ในหัวเสมอว่าของฝรั่งหรือต่างชาติอะมันจะไม่ได้แข็งเท่ากับคนไทยมันไม่น่า หนูเคยได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน คือต่อให้ใหญ่ต่ออะไรมันแต่มันแข็งสู้ท้ายอย่างนั้นไม่ได้อะ ใช่แต่ว่ามันก็เจ็บอยู่ดี ครั้งที่พี่ประทับใจที่สุดอะตอนนั้นที่ไปจีนที่จีนอะคนแบล็คเขาอยู่เยอะเขาทำธุรกิจกันที่กวางโจวเนาะพี่ก็ไปเจอเขาแล้วก็ล่า เลิศเลยเหรอ พี่คือกรี๊ดด้านโรงแรม ว้า ใช่ พูดจะอยากลองเลย ไม่รู้ว่าลิ้นเขายาวกว่าประเทศผู้ชายประเทศอื่นหรือเปล่ามันเลยเลิศแต่เนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะพอเวลาเขาแบบว่าใช้ลิ้นมันก็เลยรู้สึกว่าถึงพริกถึงเครื่องกว่าประเทศอื่นๆใช่หลังจากเราลงกันไปแล้วบับเสร็จปุ๊บมันจะมีท่าหนึ่งที่ผู้ชายอะนอนราบแล้วเอาหัวมาไว้ประมาณนี้ขอบเตียง หัว แล้วพี่ก็นั่งคล่อมเลย บนหัวบนหน้าเขา ผู้ชายใช่แล้วเขาก็เลียตูดเลียรูก้นทำให้เรารู้สึกว่าพอเรานั่งเขาปุ๊บเราจะให้แล้วเขาเอาลิ้นไปปุ๊บแล้วก็ มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เซ็งใช่ Amazing แล้วนอกจากท่านี้มันยังมีอีกหลากหลายอย่างที่เขาทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบของเขามันใส่เข้าไปใช่ไหมของเขามันยาวมากอะเรารู้สึกว่ามันรอด มันคือแบบเอาเข้าไปวุบแล้วอุ้ยโหไม่เกี่ยวโหลด เพราะมันรู้สึกดี เอามาเลย นี้เลย เลยถ่ายถามว่าจะเดทไหมถ้าเกิดให้มีโอกาสได้เดทได้ อยากได้เป็นสามีเลยพูดเลย สิ่งที่แปลกที่สุดที่พี่สไปซ์เคยทำอะไรที่ไม่เคยลืมเกี่ยวกับเซ็กส์ไหมคะ พี่เคยไปเจอผู้ชายที่สมุยเขาเป็นนักกีฬาพายเรือ อุ้ยก็นักกีฬาก็แข็งแรงฮอตนะ ใช่ ด้วยความที่พี่อยู่กับเพื่อน ก็ชิกระบำในห้องไม่ได้ผู้ชายบอกอ้าวโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินลัดริมทะเลไปละกัน ตอนนั้นมันมืดแล้วเนาะจะมีศาลาที่เป็นเหมือนศาลาแบบนวดอ่ะผู้ชายบอกตัวนี้ละกันแล้วก็อ๋อเหรอลองดูก็ได้เอาดอเวอร์ถ้าเกิดนอนหงายอ่ะคือตามองผู้ชายแล้วผู้ชายน่ารักผิวแทนเป็นแบบบ่าวไทยหุ่นดี แล้วพอเราเอียงข้างอ่ะออกไปทางนี้เราเห็นทะเล ตาเราแบบนอนแค่เห็นทะเล มองหน้าคือเขาอ่ะเราก็แบบรู้สึกว่าฟินแต่ก็แอบภาวะพะวงว่าคนจะมาไหมนิดนึงเล็กๆ ไม่แต่นั่นคือความสนุกของ outdoor ก็คือมันมีความแบบตื่นเต้นว่าจะมีใครมาจับฉันได้หรือเปล่า จะมีใครผ่านมาไหมสองคือยุงคือยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนั้นน่ะคือเราก็เสียบกับแบบบรรยากาศณตอนนั้นเลย ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ด่ำผู้ชายคือดี สมมติว่ากรณีไปเจอคนที่แบบว่าเล็กกว่าปกติพี่ทำยังไงคะ เคยเจอผู้ชายไทยก็เล็กเหมือนกันแต่ฟิสิกอลเขาว่าเหมือนกันกับคนเกาหลีคือตัวสูงล่ำแบบโอ้โหเล่นกล้าผิวดีค่ะอันนี้เลยก็ลองดูปุ๊บ ลองดู พอไม่รู้สึก
แต่เพื่อรักษาเขารักษาน้ำใจเขาเราก็ต้อง acting ว่าอ๋อไป อุ้ยพี่น้ำใจงามนะจริงๆอะ เดี๋ยวชมว่า so on แต่จริงๆเราไม่มายนะเราจริงๆแต่เราไม่เจ็บเลยเราชอบ ไม่แต่จริงๆนะตัวฉันเองอะพูดถึงตรงนี้ทุกวันได้ฉันพูดทุกครั้งเลยว่า size doesn't matter ใช่ ถ้าเกิดกรณีที่อยู่ทำเป็นแล้วอยู่เล้าโลมเป็น ใช่ เคมีได้อารมณ์ ใช่ ได้เล้าโลมได้นี่คือ amazing แล้ว ถ้าเอาจริงๆอ่ะชอบแบบกลางๆถ้าเป็นไซส์คอนดอมก็อยู่ที่มัน 52 หลายคนอาจจะคิดว่าไซส์บนกล่องถุงยางนั้น ให้วัดมาจากขนาดความยาวของน้องชาย แต่ความจริงแล้วมันคือขนาดของเส้นรอบวงหรือความหนานั่นเอง วิธีวัดที่ถูกต้องก็คือทำอวัยวะเพศให้แข็งตัวที่สุดก่อน แล้วก็เอาสายวัดไปพันรอบวง เพื่อวัดว่าได้กี่มิลลิเมตร หลังจากนั้นก็เอาตัวเลขเนี่ยไปหาร 2.3 ก็จะได้ขนาดถุงยางที่ต้องการ เช่น วัดได้ 120 มิลลิเมตรแล้วก็นำไปหาร 2.3 ก็จะได้ 52 ซึ่งก็คือขนาดถุงยางที่ควรใช้ ถุงยางเนี่ยควรใส่ให้กระชับกับน้องชายของเราไม่ควรจะหลวมไปนะคะหนุ่มๆอาจจะบอกว่าไซส์ 56 เนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเลย สามารถรองรับถึงขวดโซดาได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเราควรเลือกไซส์ที่เหมาะสมกับเราที่สุด ไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะหาว่าเราเล็ก ของแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับลีลาและก็ท่าทางต่างหากดิฉันคอนเฟิร์มค่ะ จริงๆอ่ะไม่ใหญ่แหลมๆมาก็เฉียวนะแล้วถ้าเกิดเป็นการเตรียมตัวแบบเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเกิดเป็นพี่เตรียมตัวเองก่อนมีเซ็กซ์ ก็คือต้องล้างเพราะว่าความสะอาดสำคัญ ล้างยังไงอะ ล้างก้นไม่ให้มันมี กับที่ฉีดเลยไหม กับที่ฉีดแล้วก็ใช้นิ้วตัวเองอ่ะทาลูกไปด้วยรอบนึงก่อนที่จะเจอผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายบางคนอ่ะแล้วลงปุ๊บเอานิ้วตัวเองเนาะของผู้ชายอ่ะฟุบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยเราไม่ได้มีเหมือนผู้หญิงที่จะมีน้ำหล่อลื่นแล้วคุณฟุบเข้าไปบางทีเราเจ็บพี่ก็เลยเวลาจะก่อนจะเจออ่ะพี่ใส่ลูกเข้าไปก่อนนิดนึงเป็นเคลือบ แล้วขอพูดถ้าเกิดมาเป็นของเรื่องขนหน่อยอะว่าแบบว่าพี่ทำความสะอาดอะไรยังไง พี่ปล่อยเฟอร์เวอร์ นี่จะบอกว่าเคยทำเลเซอร์เอาขนเอาไปทั้งหมดเลยออกจากจีนี้ของเรา เป็นเบบี แล้วรู้สึกว่าไม่คุ้นชินชอบแบบปากกงกลางปากรกมากกว่า แต่ถามว่ามันเด็กลงไหมมันเด็กลงเหมือนของเด็กเลย จ้ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราสัมผัสมั้งเท็กเจอร์เราอะเราอาจจะแบบชอบแบบมีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ของฉันเองเนี่ยนี่คือมัน preference ฉันคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่มายเราไม่มายก็โอเคเลยมันแล้วแต่ใครเนาะอยากจะไว้ก็ได้ แต่ตัวฉันเองเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตรงนั้นนะก็จะมีแบบว่าจิ้มนิดไว้นิดนึงกำจัดข้างๆหน่อยให้แบบว่าเป็นบิกินี่ไลน์ส่วนตัวเลยก็คือถ้าขนขาขนแขนมันคลีนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปทะเลแล้วเป็นคนที่ชอบทะเลมากก็เลยอยากจะให้แบบว่าไปแล้วแบบว่าไม่ค่อยมีแฮร์แบบว่าขาเนี่ยเราไม่มีแฮร์หรือว่าแขนเราไม่มีแฮร์ซึ่งตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านมาด้วยสวัสดีค่ะพี่ติช่าคืออยากไปทะเลกับแฟนแต่เราเนี่ยเป็นคนขนดกมากทำอย่างไรดีคะแว็กก็กลัวเจ็บเลเซอร์ก็ไม่ทันแล้วอะในกรณีนี้ฉันขอบอกเลยว่ามีนี่เลยค่ะไทยนี่มีนะคะเป็น hair removal spray ไทยนี่มีเนี่ยก็คือฉีดทิ้งไว้มันเป็นมูสอะเนาะพอเราฉีดทิ้งไว้สักแบบ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เช็ดออกหรือว่าล้างออกโอ้โหขนแบบเรียบแบบขนไม่มีเลยอะแล้วสกินคือเรียบเนียนแล้วไม่มีตอรู้สึกว่ามันเร็วมากอะแล้วมันอ่อนโยนต่อผิวเพราะว่ามีสารสกัดจากเมือกหอยทากนะคะแล้วก็มีสารสกัด6 ชนิดจากธรรมชาติด้วยสร้างความชุ่มชื้นให้ผิวเป็นอย่างมากเลยไม่ต้องกลัวนะว่าผิวมันจะแห้งหรือมันตื้อนี่คือมันรู้สึกว่ามันแบบสมูทอ่อนโยนแบบไม่เจ็บไม่แสบไม่คันอย่างแน่นอนค่ะสเปรย์เนี่ยเราสามารถใช้ที่รักแร้เป็นแขนของเราก็ได้ขาก็ได้หรือว่าเป็นแบบจิมมี่น้องสาวตรงนี้ก็ได้ ขาอย่างนี้ได้ไหม ขาอย่างนี้ก็ได้เลยคือเป็นทุกส่วนที่มีขนนะคะสามารถใช้ได้นะคะตอบโจทย์มากใช้กรณีที่รีบนะอันนี้คือทันเวลาตรงที่มัน5 นาทีอะพี่และที่สำคัญนะคะพอขนขึ้นใหม่เนี่ยมันก็จะบางลงด้วยเลิศใช่ก็ขึ้นมาแบบมันก็จะแบบซอฟไม่เจ็บคือ perfect solution เลยค่ะไทยนี่มีคือจะบอกว่าเรื่องขนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากมีขนอะไรอย่างเงี้ยมีทางออกเสมอนะคะเช่นถ้าเกิดใครต้องการจะกำจัดขนนะเนาะเราต้องการทางออกที่เร็วไม่เจ็บไม่แสบเนี่ยก็คือใช้ไทยนี่มีเลยบอกเลยว่าประหยัดเวลาสะดวกมาก effective สุดๆเลยค่ะ Kiss Right มาถึงที่นี่แล้วแล้วเป็นที่รู้จักของเรื่องของนางงามใช่ค่ะก็เลยอยากจะให้คุมธีมนิดนึงเราจะมีเกมให้เล่นเป็น activity ค่ะได้เลย Let's go สวัสดีค่ะดิฉันสายบัว
มิสแกรนด์หางดงอำเภอหางดงไม่ได้ส่งเขาประกวด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และคีย์เวิร์ดของคุณก็คือ application แอปพลิเคชันนะคะเรียกได้ว่ามีส่วนช่วยมากๆเลยทำให้เราเนี่ยได้พบกับเนื้อคู่หรืออาจจะเป็นแฟนของเราก็ได้ แต่ที่สำคัญเราใช้ให้มันประโยชน์แล้ว อย่าใช้ให้มันเป็นโทษ ถ้ามันไม่ดีเจอคนไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใช้มันอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันแล้วก็ enjoy with application ค่ะ คีย์เวิร์ดต่อไปของคุณก็ ค่ะ คือโคกะโหลก สำหรับการโคคโลกนะคะเรียกได้ว่าเป็นทักษะเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถเรียนรู้กันได้ด้วยประสบการณ์ของเราเอง แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีทักษะนี้อยู่ในตัวเพราะมันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยมัดใจชายได้ และที่สำคัญการโคกะโหลกที่ปลอดภัยนั้นต้องมีความสะอาดนิดนึงเนาะส่วนผู้ชายก็ต้องไปล้างด้วยนะ ขอบคุณค่ะ และผู้ชนะ Miss I Can Teacher ก็คือ Miss Boy Thank you so much ค่ะมิชชั่นของ Miss I Can Teach ก็คือเราจะใช้กีกี้ของเราให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองและสังคมให้มากที่สุดค่ะ ก็คือกีกี้ volunteer นั่นเอง Thank you so much ค่ะ ก่อนเราจะจากกันไปจบกันไปเนี่ยพี่ ค่ะ ไซมีอะไรจะฝากแบบน้องๆไหมที่มาดูอยู่อะไม่ว่าจะเป็นแบบเชิงไหนก็แล้วแต่ อย่างแรกเลยที่สำคัญเวลาเรามีเซ็กก็ต้องใส่ถุงยางทุกครั้ง2เลยคือเราอย่าตัดสินคนที่การแต่งตัวหรือคาแรคเตอร์หรือเพศสภาพเห็นของเขาโอ้ยคนแบบนี้เป็นรุกคนแบบนี้ต้องเป็นรับอย่าไปเขาเรียกว่าไปตัดสินหรือว่าไปโฟกัสที่ตรงนั้นแล้วก็รู้จักให้เกียรติกันที่สำคัญ ใช่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้เพศมันมีความลื่นไหลเป็นความลื่นล้มทางเพศเนาะ ค่ะ มันมีความหลากหลายมาก อืม ๆ แล้วก็ไม่อยากให้ไปล้อกัน แต่สุดท้ายแล้วมันจะเป็นชายแท้หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราก็รักกันที่เราเป็นเราตัวตนของเราอย่างนี้ โอ้โหจบแล้วงั้นพี่ฝากผลงานหรืออะไรได้เลยค่ะ ฝากผลงานนะคะก็คือพี่เป็นยูทูบเบอร์นะทำช่องก็คือชื่อว่า Spray Baker Spray บ้างอะนะคะแล้ว ไปด้วยนะสะกดไม่ได้ สปรายบ้างอะนะคะแล้วก็มีเพจว่า Spray ไงที่ไหลกว้าง แล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์นะคะ Kin Plush The Series on air ทางช่องวันทุกวันเสาร์นะคะเวลา 5 ทุ่มก็ไปดูกันได้รับบทเป็นเจหยกฝากไว้ด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ได้หัวเราะกันบ้างในช่วงนี้ค่ะขอบคุณที่ให้มาเหมือนกันดีใจมาก ขอบคุณค่ะ แล้วใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะ แล้วก็เอ็นดูอยากจะไลค์เรานะคะ ก็เชิญเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you so much Bye และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จาก TCG Studio ด้วยนะคะ ถ้าเกิดจะหาผู้ชายไทยอ่ะพี่ช่วยหาหน่อยดิอยากได้แบบมันสุดเลยอยากได้แบบ represent Thailand อะ ๆแนะนำจริงๆอยากจะแนะนำบ่าวบ้านๆเลย บ่าวบ้านคือต้องลองใช่ไหม ใช่บ่าวบ้านนักมวยอะไรอย่าง บั เงี้ วย ขาวอย่างเงี้ยเหรอ represent เหรอพวกเขาน่ารักนี่ชอบ ผู้ชายวิ่งผู้ชายปั่นจักรยานเลิศดี โอเคเจอกัน